วันนี้เราอยู่ในแมปที่ชื่อว่าทูบอมทาวเวอร์กูแต่งตัวเหี้ยอะไรเนี่ยโอเคเปลี่ยนแมปละแล้วกูเนี่ยเป็นสายเซฟเลยเนี่ยได้ยังไงกูขึ้นไปข้างบนดีกว่าได้ยังไงกูขอแสดงความเสียใจคนที่โดนบึ้มบั้มซัมเบ้ไปเชี่ยพี่ชายวอร์ครับปัญญาอ่อนแล้วกูจะมาพิชิตหอคอยนี่ไม่เชื่อกูรู้เลยมันต้องดับมากูใช้วิธีแบบแฮกเกอร์ปิดเน็ตแล้วไม่เดินไปเลยนี่กูรีแฮกเกอร์อันดับหนึ่งของประเทศไทยเฮ้ยกูรู้เลยถ้ากูยืนนิ่งๆแบบเนี้ยยังไงก็ต้องมีคนเอาระเบิดมาให้กูกูนับได้ปัญญาอ่อนจะ3 ครั้งละกูจะพิชิตหอคอยนี่ดูเนี่ยตรงนี้ง่ายสุดละกูผ่านหลายครั้งละรอต่ออีกที2